สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ White Thailand วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของ White อยู่ในห้องประกอบของ White ด้วยนะครับ White เนี่ยสำนักงานใหญ่อยู่ที่รามอินทรา23กรุงเทพประเทศไทยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในห้องประกอบนะครับก็พาทุกท่านมาดูในห้องประกอบนะครับทีมงานของ White เนี่ยก็เล็กๆนะครับมีอยู่ไม่กี่คนนะครับแต่ว่าทีมงานของ White ทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการฝึกฝนนะครับให้ได้มาตรฐานตามที่ทางไว้ตั้งไว้นะครับและที่สำคัญเนี่ยทุกคนจะต้องทดสอบว่า 1. มีความละเอียดรอบคอบไหมนะครับมีความพิถีพิถันไหมนะครับมีความใส่ใจในการทำนาฬิกาไหมและที่สำคัญมีความรักในการที่จะทำนาฬิกาที่ดีให้กับลูกค้าไหมนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆสำหรับไว้เลยนะครับผมทางเราเองเนี่ยมีการคิดค้นวิธีการต่างๆนะครับในการประกอบนะครับนาฬิกาในแบบของเราเองนะครับในแบบของเราเองแล้วก็หาวิธีที่จะทำนาฬิกาที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่เสมอด้วยนะครับผมเรามีทั้งส่วนที่ทำด้วยคนนะครับ workmanship นะครับแล้วก็ส่วนที่ใช้เทคโนโลยีบางอย่างมาช่วยเพื่อที่จะตรวจสอบว่านาฬิกาที่ส่งมอบลูกค้าเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ดีที่สุดเราเองเนี่ยยังมีลายอื่นๆนะครับมากกว่าการประกอบนะครับเรามีสำคัญมากๆคือส่วนของการทำภายน้ำนะครับทางไว้เองเนี่ยทำภายน้ำที่เข็มที่มาร์กเกอร์ที่เซรามิกนะครับเรามีลายทำของเราเองเลยนะครับเป็นอินเฮ้าส์เรานำเข้าภายน้ำมาแล้วก็มาคิดค้นสูตรในการทำนะครับของเราเองและวิธีการทำของเราเองเพื่อให้มั่นใจว่าภายน้ำของไว้เนี่ยเป็นภายน้ำที่สว่างแล้วก็สว่างนานเป็นอันดับท็อปของวงการนาฬิกานอกจากการทำภายน้ำแล้วเนี่ยเราก็ยังมีดีเทลอื่นๆนะครับไม่ว่าจะการปัดเงาตัวเรือนนะครับปัดเงาสายนาฬิกานะครับแล้วก็ทีมงานของไว้ทุกคนเนี่ยจะเน้นเรื่องของความพิถีพิถันนะครับความใส่ใจในรายละเอียดโดยเฉพาะส่วนของ QC นะครับก็ให้ความใส่ใจในรายละเอียดทุกรายละเอียดของนาฬิกาเลยนะครับชิ้นเล็กๆน้อยๆในนาฬิกานะครับหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่ชิ้นเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับพนักงานของไว้แล้วยิ่งใหญ่มากๆทุกชิ้นคือยิ่งใหญ่มากสำคัญมากๆทุกๆชิ้นเลยในคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าลูกค้าหลายๆท่านจะได้เห็นนะครับว่าเราใส่ใจในนาฬิกาของเราขนาดไหนนะครับและตั้งใจขนาดไหนเพื่อให้นาฬิกาของไว้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้าทุกๆท่านครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ